แสงไฟในเมืองนิวยอร์กกระพริบราวกับดาวที่กำลังดับนอกอพาร์ตเมนต์ของจูเลียโทรศัพท์ของเธอส่องสว่างด้วยข้อความล่าสุดจากเขาฉันต้องการพื้นที่มือของเธอสั่นหน้าอกของเธอร้อนรุ่มพื้นที่หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างเธออยากจะกรีดร้องอยากหายไปเป็นเวลา2 ปีที่จูเลียสร้างโลกของเธอรอบอีธานผู้บริหารที่มั่นใจซึ่งเคยทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวาแต่ตอนนี้เขาหายไปไม่มีโทรศัพท์ไม่มีข้อความตอบกลับมีเพียงความเงียบดังยิ่งกว่าฟ้าร้องคืนนั้นความโกรธคือสิ่งสุดท้ายที่เธอเหลืออยู่เธอคว้างโทรศัพท์ลงบนโซฟาฉันจะไม่ปล่อยให้เขาทำลายฉันอีกครั้งเธอพึมพำโดยไม่รู้ว่าความโกรธนี้คือจุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่ของเธอเช้าวันต่อมาจูเลียเคลื่อนตัวผ่านออฟฟิศราวกับผีเงาสะท้อนของเธอในลิฟต์ทำให้เธอตกใจตาโบผมยุ่งคนแปลกหน้ามองกลับมาในห้องพักเธอได้ยินเสียงกระซิบเธอเห็นโพสต์ของอีธานไหมเขาออกไปกับใครใหม่แล้วนะโลกของเธอเอนไปเธอล็อกตัวเองในห้องน้ำตาไหลจนบางอย่างในใจเธอแตกสลายไม่ร้องให้อีกแล้วเธอพึมพำเย็นวันนั้นแทนที่จะเลื่อนมือถือไร้จุดหมายเธอเปิด YouTube อัลกอริทึมแนะนำวิดีโอของเมโรเบิร์นส์3นิสัยผู้หญิงที่ทำให้เขาติดใจคุณเธอเกือบหัวเราะแต่เสียงของไม่หยุดเธอไว้คุณไม่ได้ชนะโดยการไล่ตามคุณชนะโดยการกลายเป็นจำคุณค่าของตัวเองให้ได้จูเลียนั่งแข็งทื่อน้ำตาแห้งกลายเป็นความมุ่งมั่นเขาไม่ใช่เรื่องราวของคุณต่างหากที่เป็นเรื่องราวคืนนั้นเธอลบรูปอีธานปิดเสียงโปรไฟล์เขาและเขียนบนหน้ากระดาษใหม่ Operation Rebirth หลายสัปดาห์ผ่านไปจูเลียเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆเธอเลิกรอข้อความเริ่มเดินตอนเช้ากินอาหารดีขึ้นยิ้มอีกครั้งเพื่อเธอเองที่ทำงานความคิดของเธอส่องประกายคุณเปลี่ยนไปแล้วนะจูเลียเจ้านายพูดคุณเปลี่ยนประกายคืนของเธอกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเงียบการสวดมนต์วินัยและคาถาของตัวเองฉันปล่อยสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อฉันดึงดูดสิ่งที่ทำให้ฉันเข้มแข็งความเจ็บปวดกลายเป็นพลังเมื่อถูกถามว่าเธอสงบได้อย่างไรเธอยิ้มฉันหยุดพยายามให้ใครบางคนที่ลืมฉันจำฉัน2 เดือนต่อมาเธอพบอีธานในล็อบบี้บริษัทเขาดูตัวเล็กลงไม่แน่ใจจูเลียคุณดูแตกต่างคนเปลี่ยนเธอตอบเขาลังเลเราคุยกันสักครั้งได้ไหมจูเลียเก่าอาจละลายไปแต่จูเลียใหม่ยิ้มสงบและเป็นอิสระฉันมั่นใจว่าคุณทำแล้วเธอกล่าวและเดินจากไปคืนนั้นแสงไฟในเมืองที่เคยเย่อเย้ยเธอตอนนี้รู้สึกเหมือนพรเธอเขียนใต้ Operation Rebirth เรื่องราวยังดำเนินต่อแต่ตอนนี้ฉันเป็นผู้เขียนเธอรู้ว่าการเยียวยาไม่จำเป็นต้องดังมันคือความเงียบที่คุณพบตัวเองอีกครั้งอีธานเป็นเพียงบทหนึ่งไม่ใช่ตอนจบของเธอการแก้แค้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การแก้แค้นแต่คือความสงบหลายเดือนต่อมาจูเลียเปิดไลฟ์อเกนเทียนทำมือสำหรับผู้ที่ปฏิเสธจะอยู่ในความเจ็บปวดคำสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องข้อความตามมาเทียนของคุณช่วยให้ฉันเยียวยาฉันรู้สึกถูกเห็นผ่านเรื่องราวของคุณความเจ็บปวดของเธอมีความหมายคืนหนึ่งข้อความปรากฏฉันยังคิดถึงคุณฉันทำผิดพลาดอีธานจูเลียมองเพียงครั้งเดียวล็อกโทรศัพท์และพึมพำบางเรื่องราวปล่อยให้ไม่จบดีกว่าข้างนอกแสงไฟในนิวยอร์กส่องประกายเหมือนพรเตือนเธอว่าบทที่มืดที่สุดก็จบด้วยรุ่งอรุณและลึกๆในใจจูเลียพึมพำในที่สุดไม่ใช่กับเขาแต่กับตัวเองฉันภูมิใจในตัวเองคุณทำได้แล้วหากเรื่องราวนี้สัมผัสหัวใจคุณลองกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามเรามาช่วยเตือนกันว่าการเติบโตเริ่มขึ้นทันทีที่เราไม่ยอมแพ้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณคือส่วนหนึ่งของ NPUSA